ชิญทุกท่านน้อมกราบหลวงปู่เขียวสันติวัฒน์นะคะจากประเทศสวีเดนค่ะกราบโทมินาโถกราบธโมมินาโถกราบสังโฆมินาโถนิมนต์พระอาจารย์เจ้าค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะวัตถุรัตนัตยัสสะขอความนอบน้อมของเราท่านทั้งหลายจะมีแด่องค์พระรัตนตรัยคือองค์แห่งพระพุทธเจ้าองค์แห่งพระธรรมเจ้าองค์แห่งพระสังฆเจ้าอันเป็นที่ระลึกที่เคารพที่สักการะของเราชาวพุทธทั้งหลายเพราะความเจริญงอกงามในธรรมจะมีแก่ญาติธรรมผู้สนใจในเรื่องของการปฏิบัติทุกท่านโอกาสต่อไปนี้เราก็มาร่วมสนทนาธรรมศึกษาธรรมตามนัยยะของพวกเราที่เป็นผู้ที่ยังต้องศึกษาเป็นผู้ที่จะต้องเรียนรู้เป็นผู้ที่จะต้องพัฒนาการเรียนรู้การศึกษาการพัฒนาเป็นบุคคลผู้ที่ยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเมื่อเราไม่รู้เราก็ต้องหาทางให้รู้คือการศึกษาการศึกษาเกิดจากการฟังเกิดจากการเรียนเกิดจากการฝึกฝนเกิดจากการอบรมนะทีนี้การศึกษาการฟังการอบรมนี่ก็ต้องนะเป็นไปตามแนวทางแห่งหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนานะเพื่อให้เกิดความคิดนะที่เรียกว่าตัวสัมมาทิฏฐิเนี่ยให้มันเกิดขึ้นโดยอาศัยหลักในการประคับประคองอาศัยหลักแห่งพิธีการในการที่จะนำไปสู่แนวทางของการเรียนการศึกษาตามหลักธรรมคำสอนทางพระศาสนาซึ่งสิ่งที่เราชาวพุทธทั้งหลายหรือผู้ที่ต้องศึกษาอยู่เนี่ยก็ต้องหาเหตุหาผลในการที่เราจะศึกษาให้ได้นะถ้าเราทำไปโดยขาดหลักขาดเหตุขาดผลบางทีประโยชน์ก็ยังไม่เกิดขึ้นในตนเหตุผลที่เราจะต้องศึกษาและร่ำเรียนก็เพื่อที่จะเป็นการเสริมเสื่องของสติปัญญาสุตตะมยปัญญาเนี่ยปัญญาตรงเนี้ยมันเกิดจากการฟังเกิดจากการได้ยินฉะนั้นการฟังการได้ยินเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะฟังอะไรได้ยินอะไรแล้วจะเกิดสติปัญญาเลยก็ไม่ใช่ ตัวสติตัวปัญญานี้มันต้องอยู่ในหลักเกณฑ์ของความเป็นจริงเราอาจจะได้ยินได้ฟังเรื่องราวหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในโลกมากมายนะมากมายทีเดียวที่เป็นความรู้ที่ชาวโลกเขาสมมติหรือชาวโลกเขายกย่องอันนั้นก็เป็นความรู้ที่เกี่ยวข้องกับโลก
นะเกี่ยวข้องกับเรื่องการที่จะสนองความต้องการความอยากในกามคุณอารมณ์ทั้งหลายที่ความรู้ความต้องการของเราเขาจะไปพัฒนาเอาสิ่งเหล่านั้นให้เจริญให้ดูดีตามกิเลสตามตัณหาเนี่ยมันมุ่งประเด็นลงไปที่ตามกิเลสตัณหาเนี่ยก็เฝ้าสังเกต แต่การศึกษาการเล่าเรียนทางพุทธศาสนาก็จะขีดวงจำกัดนะศึกษาเพื่อที่จะให้รู้เรื่องของอดีตอนาคตนะทั้งอดีตทั้งอนาคตนะรู้เรื่องของอริยสัจนะอันเนี้ยขีดวงจำกัดเข้ามาเพียงแค่นี้แหละไม่ได้รู้อย่างอื่นเมื่อมาเรารู้เรื่องความจริงแล้วนะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันก็จะปรากฏเองในความจริงที่มวลมนุษยชาติมวลสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ไม่รู้ตามความเป็นจริงเนี่ยจึงทำให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยข้องแวะแล้วเวียนวนอยู่ในสังสารวัฏอยู่ร่ำไปนะความสุขที่ผู้คนทั้งหลายปรารถนามันหาที่สุดไม่ได้ทำไมถึงหาที่สุดไม่ได้มันมันได้หนึ่งอย่างก็จะเอาสองอย่าง มันสุขแบบนี้ก็จะสุขอีกแบบหนึ่งก็หาที่สุดหาที่ประมาณไม่ได้นะไม่รู้จักแม้กระทั่งตัวทุกข์พยายามหลีกพยายามวิ่งพยายามที่จะกระจัดเอาความทุกข์นั้นออกไปแต่ความทุกข์นั้นก็ไม่สามารถที่จะหลุดพ้นหายไปจากสิ่งที่สรรพสัตว์หรือมนุษย์ทั้งหลายที่เขาหากันที่อยู่ในปัจจุบันหายไปได้ เราก็จะสังเกตถึงอาการบรรเทาความเจ็บปวดทางกายความเจ็บปวดในสรีระการดูแลเราก็จะเห็นถึงยุกยาคิลานาเภสัชแพทย์หมอโรงพยาบาลเนี่ยเกิดขึ้นกันมากมายนะเพื่อที่จะยังความทุกข์ความลำบากความเจ็บป่วยนั้นหายแต่โรคร้าย หรือความเจ็บป่วยมันก็ทวีคูณขึ้นทุกวันพัฒนาโรคมันพัฒนามันไปเป็นโรคนู้นโรคนี้ก็หาที่สุดไม่ได้ของความทุกข์ก็แหละอันนี้ทุกข์ทางกายมันบรรเทาได้บางทีก็ไม่ได้มองถึงเรื่องของภายในเรื่องของความเป็นจริงที่ความสุขเกิดจากอะไรความทุกข์เกิดจากอะไรอย่างนี้เราก็เลยต้องมาศึกษาพระธรรมคำสอนพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะเป็นการเรียนรู้เรื่องของความทุกข์ทั้งสิ้นเมื่อรู้จักทุกข์ก็ไม่ยึดอยู่กับตัวทุกข์เมื่อไม่ยึดในตัวทุกข์ความเป็นอิสระจากความทุกข์มันก็ไม่มีเมื่อไม่มีความทุกข์ ก็จะได้ความสุขแต่ความสุขที่เราได้รับมันไม่ใช่ความสุขเพราะการได้บริโภคเพราะการได้ข้าวได้ของไม่ได้ความสุขที่ไหนเกิดจากการดูการกินการได้ยินการดมกลิ่นการลิ้มรสการสัมผัสการถูกต้องแต่มันเป็นความสุขที่ไม่เจือด้วยความเห็นผิดไม่มีเครื่องพรรณนาการที่บีบคั้นให้เราต้องไปยอมรับสิ่งเหล่านั้นด้วยความสุขที่มันปล่อยวาง เป็นความสุขที่เห็นตามธรรมชาติที่มันไม่บีบคั้นให้เราต้องไปหวงแหนไปรักษาหรือไปแสวงหาอันความสุขนี้แหละมันเป็นความสุขที่พ้นจากเครื่องพันธนาการนะมันเหนืออยู่เป็นความสุขที่อยู่เหนือสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายกำลังแสวงหาดังนั้นแล้วการศึกษาพระธรรมคำสอน
จึงมีเหตุมีผลมีหลักมีเกณฑ์จึงตีกรอบมาให้เราเรียนรู้ในเฉพาะหลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะอันดับแรกนะที่จะไม่ทำให้เราขัดเคืองนะให้เรายอมรับตามความเป็นจริงได้แล้วก็ทำให้เราเกิดความเข้าใจได้เร็วก็คือต้องอย่างความศรัทธาอย่างความศรัทธาคือความเชื่อความเลื่อมใสในคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้เชื่อในตัวของพระพุทธเจ้าโดยตรงแต่เชื่อในสิ่งที่พระองค์ตรัสว่าคนมนุษย์สัตว์ทั้งหลายทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่วคุณของพระพุทธมีคุณของพระธรรมมีคุณของพระสงฆ์มีคุณของบิดามารดาคุณของครูอุปชฌาย์อาจารย์มีเชื่อในการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเชื่อในเรื่องของกรรมเรื่องของการให้ผลอย่างเงี้ยคือมีเหตุมีผลก่อนนะได้ยินจากคำพูดได้เห็นจากพฤติกรรมของการกระทำแล้วเนี่ยเมื่อเราเกิดความศรัทธาในคำสอนเราก็ต้องเข้าไปศึกษาเนี่ยคือการเข้าไปศึกษาที่พวกเราท่านทั้งหลายกำลังกระทำอยู่เมื่อเข้าไปหาไปศึกษาไปนั่งใกล้ไปนั่งใกล้นะใกล้พระพุทธใกล้พระธรรมใกล้พระสงฆ์นี่ใกล้พระรัตนตรัยเห็นคุณของพระรัตนตรัยเห็นคุณของพระพุทธเห็นคุณของพระธรรมเห็นคุณของพระสงฆ์อันดับต่อไปก็คือเงี่ยโสตะลงฟังนี่นะเงี่ยโสดลงนะตั้งใจนั่นเองแล้วฟังธรรมเราฟังแต่ละวันแต่ละวันอย่าฟังแล้วให้มันหายไปนะมีเจตนาในการฟังก็คือทรงจำท่องจำเอาไว้ให้มันเกิดทีรสัญญาคือสัญญาจดจำสภาวะอาการให้มันถูกให้มันควรอันนี้เพื่อปฏิบัติจะต้องเข้าใจแต่บางทีบางท่านเราก็อาจจะไม่รู้เลยว่าเราทรงจำยังไงอย่างการปฏิบัติธรรมของสายบางสายหรือบางท่านที่ใช้บทบริกรรมอิริยาบถการยืนการเดินการนั่งการนอนการเหยียดการคู่การดื่มกินพูดคิดหรือการเข้าไปบริกรรมในสภาวะอาการที่มันปรากฏอันนี้คือเป็นการทรงจำเข้ามาที่แนบสนิทที่ตัดอะไรออกไปให้หมดเลยแต่จำเอาอาการที่ปรากฏอันนี้ไว้นะให้ใจมันเกิดการจดจำในสิ่งที่ถูกนะพอจดจำในสิ่งที่ถูกมันก็จะพิจารณานะเพ่งพินิจในธรรมนั้นนะตั้งใจคือมีความพอใจในการที่จะเรียนรู้ถึงสภาวะอาการที่มันปรากฏเนี่ยแค่เรียนรู้สภาวะอาการเนี่ยเราก็ยังอาจจะเข้าถึงได้ยากเพราะยังสำคัญผิดในอิริยาบถสำคัญผิดในรูปกายนามกายในสภาวะธรรมว่าเป็นตัวฉันเป็นของเธอเป็นของคนนั้นคนนี้นะหรือสำคัญที่สุดก็คือมีทิฏฐิและมีตัณหาเข้าไปฉาบทานั่นเองเมื่อเรารู้จักสภาวะทรงจำนะโยมนะทรงจำสภาวะอาการนี้เข้าใกล้ที่สุดแล้วนะโยมการทรงจำพุทธพจน์การทรงจำพุทธวจนะการทรงจำคำสอนนั้นก็เป็นเพียงการศึกษาแต่การจำเข้ามาลึกที่สุดก็คือมารู้จักกายจากใจนี่แหละอันนี้สำคัญคือเรามีศรัทธาศึกษาพร้อมแล้วที่จะกระทำตามท่านก็ให้มาดูที่กายที่ใจที่ใจคืออะไรรูปขันธ์นามขันธ์รูปนามขันธ์เป็นยังไงไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาการที่จะรู้ว่ามันไม่เที่ยงนะมันเป็นทุกข์เป็นอนัตตามันต้องรู้จักสภาวะของมันก่อนนะรู้จักสภาวะของมันแยกมันออกไปเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นส่วนเป็นอันเป็นกองนะกองรูปขันธ์กองเวทนาขันธ์กองสัญญาขันธ์
กองสังขารขันธ์กองวิญญาณขันธ์ก่อนทีนี้โดยหลักที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเก็บสถิติก็คือการทรงจำการศึกษาที่เร็วที่สุดนะก็คือการบริกรรมในอิริยาบถการทรงจำในพฤติกรรมของรูปของนามนั่นเองนะว่าทำไมต้องจงจำไว้เพราะใจมันไม่ได้รู้ที่ตัวเองใจมันไม่เคยรู้จักตัวเองไงมันไปรู้แต่ผู้อื่นแต่ไม่รู้จักตัวที่มันอยู่ตัวที่มันอาศัยอยู่มันก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะทรงจำสภาวะอาการทั้งหลายที่มันปรากฏเกิดขึ้นแต่ละครั้งแต่ละครั้งแต่ละขณะแต่ละขณะเมื่อเราทรงจำทรงรู้จักแล้วนะท่านก็ไม่ได้ให้ไปยึดติดกับอาการที่ทรงจำแต่อาการที่เราทรงจำมันจะกลายเป็นสติจำไว้ทุกวันทุกวันจำไว้ทุกเวลาทุกเวลามันจะกลายเป็นสติขยับปุ๊บรู้ปั๊บเนี่ยก้าวปั๊บรู้ปุ๊บเนี่ยมันจะเรียนรู้ไปโดยอัตโนมัติรู้ว่าเดินรู้ว่ายืนรู้ว่านั่งรู้ว่าก้าวแต่ละครั้งแต่ละครั้งมันจะตัดของคำว่าเราออกไปมีแต่ความรู้สึกว่ากายเดินกายยืนกายนั่งกายนอนรูปยืนรูปเดินรูปนั่งรูปนอนเนี่ยรูปทำปฏิกิริยาอาการนะอย่างวันนี้ก็เฝ้าสังเกตดูสวดมนต์นะโดยไม่เข้าไปบังคับโดยไม่ได้เข้าไปจดจ่อรู้ไปตามปฏิกิริยาของอาการว่าสวดมนต์แล้วบทต่อไปมันจะสวดอะไรแล้วมันจะจำได้ไหมไม่ได้ไปบังคับไม่ได้ไประลึกรู้แต่เฝ้ารู้ถึงปฏิกิริยาอาการของการที่เราเปล่งวาจาบทสวดมนต์ออกไปอีกใจหนึ่งมันจะสวดว่าอะไรอีกใจหนึ่งมันก็พยายามดูว่าหายใจมันจะบังคับให้สวดมนต์ให้เปล่งคำพูดออกไปอย่างไรเนี่ยบางทีมันเห็นปฏิกิริยาอาการของรูปที่มันได้ทรงจำปฏิกิริยาของตัวสัญญาที่มันเคยทรงจำไว้แล้วก็บางทีก็ขำๆเหมือนกันว่าเราก็ไม่ได้บอกว่ามันสวดซะหน่อยอ่าดูซิว่ามันจะว่าอย่างไงมันก็ว่าถูกนะว่าเราก็ไม่ได้บอกว่าให้มันว่าอย่างนั้นอย่างนั้นพอเฝ้าสังเกตดูมันก็ว่าของมันเองไปอันเนี้ยคือมันทรงจำไว้อยู่ต้องจำปฏิกิริยาอาการสภาวะที่มันเกิดฉะนั้นอาการที่มันถูกทรงจำอยู่ทุกวันทุกวันมันเป็นปฏิกิริยาที่เรามองเราเฝ้าสังเกตดูมันไม่ได้คงที่เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในการทรงจำอย่างนั้นเราไม่สะเราก็ไม่ได้บอกให้เขาทำอย่างนั้นแต่มันเป็นปฏิกิริยาเป็นอาการที่ถูกฝึกถูกฝนนะที่เป็นตัวสัญญาที่เขาทรงจำของเขาไว้ที่มันจดจำเอาไว้แต่ตัวสติที่มันระลึกรู้สึกตามเนี่ยมันกลับกลายเห็นการทำหน้าที่ของขันธ์แต่ละขันธ์ที่เขาทำงานของเขาแต่ละครั้งแต่ละอย่างแต่ละอย่างไปอันนี้ก็เกิดจากการทรงจำสภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้นแต่ละครั้งแต่ละครั้งแล้วเพ่งพินิษนะเพ่งพินิษก็คือเฝ้าสังเกตมีโยนิโสมนสิการเนี่ยเข้าไปสังเกตปฏิกิริยาอาการตัวสภาวะมันคงที่ไหมไม่ยั่งยืนไหมไม่บังคับได้ไหมอ่าอันเนี้ยมันก็จะเห็นถึงปฏิกิริยาอาการของรูปขันธ์นามขันธ์เนี่ยเมื่อมันแยกออกเป็นส่วนสติมันระลึกรู้สึกเห็นที่กายมันก็จะรู้ที่เวทนาเห็นเวทนามันก็รู้จะเห็นที่ตัวสังขารขันธ์เห็นตัวสัญญาขันธ์ที่มันทำงานของมันแต่ละชิ้นแต่ละอย่างและก็มีความพึงพอใจในการที่จะประพฤติธรรมสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือมีความอุตสาหะก็คือมีวิริยะนะเพียรทำกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นกุศลใดที่ไม่เกิดทำให้เกิดขึ้นกุศลที่เกิดขึ้นแล้วก็พยายามให้กุศลนั้นตั้งมั่นอยู่เรื่อยๆและสม่ำเสมอก็คือการเฝ้าเจริญสตินั่นเองเพียรละอกุศลธรรมที่
ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้นเมื่อเราเจริญสติอยู่เรื่อยๆอยู่เรื่อยๆตัวบาปธรรมทั้งหลายมันก็ไม่สามารถจะเข้ามาแทนเพราะเราเจริญกุศลอยู่หรือกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็พยายามละออกไปแต่ถึงแม้อกุศลธรรมนั้นเกิดขึ้นล่ะเพราะเราไม่สามารถที่จะไปบังคับให้กุศลธรรมนั้นเกิดอยู่ตลอดไปหรือไม่ให้บาปนั้นเกิดอยู่ตลอดไปเอาแต่กุศลถ่ายเดียวก็เป็นไปไม่ได้เพราะขณะใดที่สันดานหัวจิตหัวใจเรายังไม่สามารถจะประหารตัวอกุศลธรรมออกไปได้แน่นอนตัวอกุศลธรรมอย่างอื่นต้องเข้ามาแทรกในขณะใดขณะหนึ่งก็ได้แต่ขณะนั้นถ้าเราหมั่นเจริญสติญาติโยมมันเจริญภาวนาอยู่เรื่อยๆนะสามารถแยกรูปแยกนามแยกขันธ์หรือสามารถรู้ถึงการทำงานของขันธ์แต่ละชิ้นแต่ละอย่างได้เนี่ยมันก็ไม่ได้ไปมีความรังเกียจหรือพึงพอใจในบาปธรรมเหล่านั้นได้แต่เฝ้าสังเกตหรือว่าโอ้นี่ตัวสังขารธรรมที่มันเป็นตัวฝ่ายอากุศลเกิดขึ้นความยินดีความพึงพอใจมันเกิดขึ้นความไม่ยินดีความไม่พึงพอใจมันเกิดขึ้นความหงุดหงิดความเบื่อความเซ็งรำคาญมันเกิดขึ้นแต่ความเบื่อความเซ็งรำคาญเหล่านั้นเราก็อยู่เราก็เห็นอยู่แต่อย่าไปจัดแจงมันเพียงแต่ระลึกรู้สึกว่าอันนี้คือตัวสังขารธรรมฝ่ายอากุศลธรรมที่เขาทำงานที่มันเกิดขึ้นนะที่มันปรากฏอยู่ที่มันบังคับบัญชาไม่ได้คือพยายามให้เขาหายพยายามให้เขาไม่มีอย่างเงี้ยก็คือเราไม่สามารถจะทำได้ฉะนั้นบางทีบางครั้งการเจริญภาวนาบางคนเพื่อที่จะกดเพื่อที่จะละเพื่อที่จะจำกัดนะเพื่อที่จะมาให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นอันนั้นเราไปบังคับไม่เป็นกลางกับสภาวธรรมที่ปรากฏเกิดขึ้นมาเมื่อเราเห็นขันธ์เห็นสภาวธรรมแล้วเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือการเจริญสติถ้ามันเกิดการบังคับมันไม่ใช่สติแล้วคือมันจดจำผิดแล้วถ้ามันจดจำสิ่งที่ถูกตัวสัญญาที่มันจำว่าบาปก็ดีบุญก็ตามที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยสติผู้ระลึกรู้ที่ทรงจำมาเนี่ยมันก็จะเห็นเพียงสภาวะเห็นเพียงแต่ว่าสังขารธรรมเห็นเพียงแต่ว่าบาปเพื่อเห็นเพียงอย่างนั้นเนี่ยถ้ามีตัณหาหรือมีทิฏฐิเข้าไปอีกนะเราก็จะเห็นตัวที่อยากจะไปขจัดตัวอยากที่จะไปขจัดตัวขจัดก็คือตัวทิฏฐิหรือตัวอัตตาเนี่ยพยายามจะไปเป็นผู้บังคับนะฉะนั้นการทรงจำที่ถูกที่ควรมันจะเห็นเป็นระดับเป็นขั้นเป็นตอนต้องรู้นะต้องรู้ไหมอย่างนี้ทุกคนที่มียังมีอาสวะมีความมีอกุศลธรรมอยู่มันก็จะเห็นปฏิกิริยาอย่างเงี้ยแต่การฝึกสติอยู่เรื่อยๆฝึกสติโดยอาการอาศัยตัวสัญญาจดจำว่านี่บาปนี่บุญนี่สภาวธรรมที่เป็นกุศลอกุศลสภาวะที่เป็นความเบื่อความเซ็งความหงุดหงิดความรำคาญความสบายกายความสบายใจความรู้สึกยินดีพอใจรู้สึกปีตินะอย่างนี้สัญญาจะเป็นตัวจดจำเมื่อจดจำแล้วบ่อยๆรู้จักบ่อยๆเห็นบ่อยๆมันก็จะกลับกลายเป็นตัวสติที่จะระลึกได้ถึงสภาวะอันนี้ว่ามันคืออะไรเมื่อมันรู้จักอย่างนี้แล้วความเป็นกลางเนี่ยกับสภาวะธรรมเนี่ยสำคัญที่สุดนะเมื่อรู้จักแล้วต้องเป็นกลางการเป็นกลางก็คือไม่เอ็นเอียงไปกับอาการที่ปรากฏขึ้นมาในขณะนั้นเรียกว่าปัจจุบันธรรมนั่นเองปัจจุบันธรรมคือความเป็นกลางต่อสภาวะที่มันปรากฏเมื่อเกิดขึ้นบ่อยๆรู้บ่อยๆเป็นกลางกับสภาวะธรรมเหล่านั้นมันจะไม่เกิดอาการยึดติดมันจะถ่ายถอนทิฏฐิและตัณหาออกไปนะดังนั้นแล้วต้องมีความตั้งใจและอุตสาหะนะตรึกตรองในธรรมตั้งความเพียรลงมือกระทำ
อย่างสม่ำเสมอทำให้แจ้งซึ่งการสั่งสมการอบรมให้รู้แจ้งแทงตลอดนะในระบบของการเจริญสตินะแนวสติปัฏฐานดังนั้นแล้วญาติโยมท่านผู้ศึกษาธรรมทั้งหลายเนี่ยการเฝ้าศึกษาการเรียนรู้ต้องเป็นขั้นเป็นตอนเป็นลำดับเป็นลำดับนะมันจึงจะสามารถนำการพัฒนาของเราให้เจริญก้าวหน้าไปเป็นลำดับเป็นลำดับแล้วก็เป็นการสั่งสมในสิ่งที่ถูกที่ต้องนะไม่สเปะสปะมีหลักมีเกณฑ์มีสิ่งที่ยึดถือที่ถูกนะแล้วก็จะเป็นเครื่องนำพาให้เรานั้นไปสู่เป้าหมายได้นะแต่เมื่อไหร่นั้นมันก็แล้วแต่การสั่งสมสิ่งที่ถูกที่ต้องและก็สมบูรณ์บริบูรณ์ครบถ้วนกระบวนการพร้อมที่จะทำลายซึ่งความยึดมั่นถือมั่นนั้นได้ลงเมื่อไหร่ดังนั้นหน้าที่ของพวกเราก็ศึกษานะศรัทธาเข้าไปหานะฟังทรงจำพิจารณาพินิจพิเคราะห์ในธรรมมีความพึงพอใจมีความอุตสาหะไตรตรองตั้งความเพียรนะลงมือกระทำให้สม่ำเสมอนะทำให้แจ้งทำให้ปรากฏกับสิ่งเหล่านั้นอันนี้ก็จะทำให้เรานั้นเจริญก้าวหน้าขึ้นมาเป็นลำดับถึงแม้ว่าเรากระทำอย่างนี้อยู่ทุกวันเป็นประจำแล้วนะอาการที่จะปรากฏขึ้นมาอีกอาการหนึ่งก็คือมันจะเฉยๆมันจะดูว่ามันไม่เจริญก้าวหน้ามันไม่ไปไหนอยู่กับอาการกิริยาอาการอยู่อย่างนั้นอยู่ตลอดก็เพิ่งรู้ได้ว่าเราก็ต้องรู้สภาวะอาการที่มันปรากฏมันก็อยู่อย่างนั้นนะเหมือนกับว่ามันด้านหรือมันกับว่ามันยังคงสภาพไม่ไปไหนไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังอาการอย่างนี้ก็ปรากฏได้นะอยู่ที่สภาวะธรรมที่เรารับรู้ณตรงนั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะพอใจไม่พอใจพึงพอใจไม่พึงพอใจหรือพยายามพยายามที่จะให้สิ่งเหล่านั้นปรากฏพยายามที่จะให้เห็นเนี่ยตัวพยายามมันก็จะกลับกลายว่าตัวกิเลสอย่างละเอียดมันจะปรากฏขึ้นมาผุดขึ้นมาโดยไม่รู้สึกตัวเราจะเข้าใจว่าทำอย่างนี้มันเป็นการเพียรพยายามเป็นการกระทำเป็นการขัดเกลาทำเท่าไหร่ก็ไม่ปรากฏนะนะอันนี้มันจะปรากฏขึ้นมาสำหรับบางคนบางท่านนะที่อาจจะเห็นการพัฒนาตัวเองไม่ก้าวหน้านะมันจะพัฒนาบางสิ่งบางประการกิเลสแต่มันมีการพัฒนาตัวของมันเองเป็นลำดับเป็นลำดับนะสำคัญก็คือสิ่งที่เราทำณปัจจุบันเนี่ยเราก็อย่าพึงสำคัญว่าเป็นผู้ทำมานานแล้วเป็นผู้ศึกษามานานแล้วเป็นผู้สั่งสมมามากแล้วอันนั้นผู้ปฏิบัติหรือผู้เจริญสติต้องนับหนึ่งทุกครั้งเหมือนกับคนขึ้นบันไดก็ต้องก้าวขาแรกขึ้นบันไดขั้นแรกทุกครั้งไปนะเริ่มต้นหนึ่งทุกครั้งไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นผู้ใดก็แล้วแต่ที่ยังไม่สามารถประหารกิเลสทั้งหลายออกไปได้หรือหมดได้ก็ยังพึงฝึกปรือในระบบในขั้นตอนนับหนึ่งใหม่ทุกครั้งไปนะแต่ละคนแต่ละท่านหนึ่งก็อาจจะเร็วกว่าก้าวอาจจะเร็วกว่าหนึ่งเหมือนกันแต่หนึ่งแล้วแป๊บเดียวบางคนก็ช้าก็แล้วแต่นะแล้วแต่สติแล้วแต่ปัญญา
และแต่ความสมบูรณ์บริบูรณ์แห่งสติและสัมปชัญญะที่เกิดขึ้นญาติโยมที่ตั้งใจศึกษาตั้งใจปฏิบัติก็นะต้องลองพินิจพิจารณาดูนะพินิจพิจารณาดูโดยเฉพาะหัวข้อธรรมหลักธรรมที่เราศึกษาแล้วปฏิบัติแล้วนะอย่าไปแสดงปฏิกิริยาอาการเครียดนะถ้าเครียดก็รู้ลึกลงไปนะว่าอาการสภาวะธรรมที่มันเกิดณปัจจุบันมันเป็นอะไรนะอย่าสำคัญว่าโอ้ทำมาตั้งนานโอ้ปฏิบัติมาตั้งนานนะความก้าวหน้าความเจริญไม่มีเลยนะอันนี้นะถือว่ารู้ผิดสภาวะเลยเนี่ยต้องรู้ถึงอาการต้องการรู้ถึงเรื่องความอยากความติดอยู่กับสิ่งที่ตัวเองเคยทำสิ่งที่ตัวเองเคยมีเนี่ยมันจะหวยหาในสิ่งที่มันพบในครั้งแรกขึ้นมานั้นลำดับของการปฏิบัติก็คือเริ่มหนึ่งใหม่ทุกครั้งนะเริ่มหนึ่งใหม่ทุกครั้งจะทำมากี่ปีก็ตามจะมีอายุมากขนาดไหนก็ตามจะฝึกฝนมาเพียงไรก็แล้วแต่ขั้นตอนเหมือนเดิมทุกครั้งที่เราเจริญสตินะเจริญสติทุกครั้งก็ทำในสิ่งที่เราเคยฝึกฝนฝึกปรือมาเหมือนเดิมนะการทำอยู่เหมือนเดิมย้ำในปฏิกิริยาของเราทุกครั้งนะโยมอิริยาบถทุกอิริยาบถความนึกคิดการบริกรรมเหล่านี้ทิ้งไม่ได้ทิ้งไม่ได้ในขณะที่มันยังไม่ประหารขณะใดที่เขาประหารแล้วนะมันไม่ได้ยึดมันไม่ได้เกาะไม่เกี่ยวขาดสะบั้นไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่กังวลมันไม่อะไรแล้วมันก็ไม่มีการฝึกฝนฝึกปรือแล้วมีแต่สติที่ประกอบด้วยกุศลอย่างเดียวเป็นสติที่ระลึกอยู่ในกุศลระลึกอยู่ในสมาธิระลึกอยู่ในเรื่องของปัญญาเท่านั้นนะสติที่เจริญเพื่อที่จะให้ลดละวางจากเรื่องพันธนาการเหล่านั้นไม่มีไม่มีอีกต่อไปวานช่วงที่ให้ญาติโยมผู้ปฏิบัติผู้ฟังทั้งหลายได้เจริญภาวนานั้นขณะที่ให้เจริญภาวนาก็บอกว่าจะได้นำบทของอานาปานสติมากล่าวให้ฟังแต่พอกล่าวจบแล้วก็ไม่ได้เปิดใหม่ผู้ฟังญาติโยมที่อยู่ทางบ้านก็ไม่ได้ยินอะไรพอมาดูอ๋อไม่ได้เปิดใหม่นั่นเองนั้นญาติโยมในวันนี้วันพระวันธรรมสวนะขึ้น8 ค่ำขึ้น8 ค่ำเป็นวันพระน้อยไม่ใช่วันพระใหญ่เราก็มาตั้งอกตั้งใจนะฟังธรรมนะก่อนหลับก่อนนอนก่อนจะเดินทางไปไหนนะโยมนะทำให้เป็นกิจวัตรทำให้เป็นสิ่งที่ดีงามก็คือการตั้งใจสมาทานศีลว่าตัวเองจะต้องอมั่นคงในศีลนะสมาทานด้วยตัวเองตั้งใจระลึกนึกถึงพระธรรมคำสอนนึกถึงพุทธพจน์พระธรรมคำสอนให้อยู่ในจิตในใจชีวิตเราขอถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ตั้งอยู่ร่ำไปแม้ชีวิตนั้นมันจะหาไม่ให้ใจนั้นจดจ่อให้ใจนั้นระลึกนึกถึงพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิระลึกอะไรไม่ได้วางใจไม่ได้พบกับสภาวะที่มันบีบคั้นยังเกิดอาการหวงแหนกับอาการเจ็บปวดเกิดจากการหวงแหนเห็นร่างกายเกิดความปริวิตกกังวลที่มันยังวางใจไม่ได้สลัดทิ้งอย่าง
ระลึกนึกถึงพุทธังธัมมังสังฆังถ้ามันยังมีความสำคัญในหัวในกายในใจอยู่แต่ถ้าคนที่ฝึกปรือแล้ววางใจรู้สึกรู้สึกไม่กังวลรู้สึกไม่หวงแหนในกายไม่รู้สึกไม่หวงแหนในความคิดเห็นความคิดเป็นสัตว์แต่ว่ามันหลงคิดไปเห็นความคิดสัตว์แต่ว่ามันเป็นโมหะมันทำงานไปไม่หลงในเรื่องราวที่คิดไม่สำคัญผิดในกายว่าเป็นของเราต่อไปนี้ขอให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมกันเจริญภาวนาโดยพร้อมเพรียงกัน
พอสมควรแก่กาลเวลาขยับขยายออกจากการเจริญภาวนาไว้แต่เพียงเท่านี้ ต่อไปเราจะได้แผ่ส่วนกุศลนะ สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญอื่นที่ข้าพเจ้าทำไว้ก่อนแล้วคือจะเป็นสัตว์เหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณเช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดีที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดีสัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางๆหรือเป็นคู่เวรคู่กันก็ดีสัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกทั้งสามอยู่ในภูมิทั้งสี่อยู่ในกำเนิดทั้งสี่มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ก็ดีสัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดส่วนสัตว์เหล่าใดยังไม่รู้ส่วนบุญนี้ขอเทวดาทั้งหลายจงบอกแก่สัตว์เหล่านั้นให้รู้เพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรอยู่เป็นสุขทุกเมื่อจนถึงจงถึงบทอันเกษมกล่าวคือพระนิพพานความปรารถนาดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิขอความสุขความเจริญในธรรมจงมีแก่ญาติธรรมสัมมาปฏิบัติทุกคนทุกท่านเทินเจริญพร